เราต้องการ transform ข้อมูลตารางสีส้มด้านซ้ายมือให้กลายเป็นตารางสีฟ้าด้านขวามือนะครับตารางสีส้มที่โจทย์เรามีสโตร์1 2 3โดยที่แต่ละสโตร์มีไอเทมอยู่สิ่งที่เราต้องการทำก็คือเราต้องการแบ่งตามสโตร์แล้วก็ repeat item โดยเรียงตามตัวอักษร A ถึง Z แบบนี้นะครับจากตารางข้อมูลนี้นะครับผมขอกรุ๊ปก่อนนะผมไปที่ Home แล้วก็ Group by Group by ผมเลือกเป็น all row นะฮะแล้วก็โอเคผมได้เทเบิลนี้ไว้นะฮะทีนี้ที่ Group by ตรงนี้ผมลบตัวเงื่อนไขต่างๆที่ไม่จำเป็นทิ้งนะครับอันดับแรกก็คือ type ของ table ผมยังไม่เอาแล้วก็อ่าผมเอาแค่ each แบบนี้เพราะฉะนั้นใน Group by มันก็จะโชว์เป็น table ของแต่ละกลุ่มอย่าง store 1มันก็จะมี store 1นะฮะเป็นข้อมูลแบบนี้ ทีนี้เวลาเราคิดนะฮะเราคิดทั้งหมดเลย3สโตร์อาจจะยากเราจะคิดทีละสโตร์ก่อนเราเอาตัวอย่างสโตร์หนึ่งออกมาก่อนก้อนนี้แล้วเดี๋ยวเราทำก้อนนี้ให้ได้ก่อนนะฮะจากนั้นถ้าได้แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปแปะกลับเข้าไปในนี้นะฮะผม Copy นะครับตัวนี้ออกมาผม Duplicate ออกมาก่อนเป็นอีกเทเบิลหนึ่งแล้วก็ผมแตกตัวนี้ออกมานะฮะสโตร์หนึ่งผมใส่เอาไว้เป็นสโตร์หนึ่งแบบนี้นะฮะอันดับแรกเราจะทำข้อมูลเกี่ยวกับไอเทมนะครับดังนั้นเดี๋ยวผมจะดึงข้อมูลไอเทมตัวนี้ออกมาผมไปที่สเต็ปใหม่แล้วก็ผมเลือกเป็นคอลัมน์ไอเทมผมได้คอลัมน์ไอเทมมาแล้วทีนี้คอลัมน์นี้มันเป็นลิสต์นะครับตอนนี้รูปแบบมันเป็นลิสต์แต่ว่ามันยังไม่ได้เรียงลำดับเราจะเรียงลำดับนะครับเอา list sort เข้าไปครอบได้ list มาแล้วทีนี้จาก list นี้สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราจะต้องทำ list ใหม่ออกมาบรรทัดแรกต้องเป็น A บรรทัดที่2เป็น AG แล้วก็บรรทัดที่3เป็น AG แล้วก็ J ผมเพิ่มสเต็ปนะครับผมจะสร้าง list อันดับ1ถึง3รอไว้ก่อนเดี๋ยวนะ custom 1ตรงนี้ผมตั้งชื่อไว้เป็น A ไว้นะฮะอันนี้ custom 2โอเคตอนนี้เราได้ list แล้วชื่อ list เป็น1 2 3นะครับลักษณะข้อมูลเป็นแบบนี้ทีนี้เราจะต้องการ transform ก็คือเปลี่ยนแปลงข้อมูลของ list นี้นะฮะผมเอา list transform ครอบไว้ก่อนแล้วก็ each underscore list tran พิมพ์ผิด transform มาแล้วเราเตรียม transform ข้อมูลไว้ก่อนนะฮะ underscore ตัวเนี้ยนะฮะมันก็คือจะสื่อถึง list ซึ่งมีข้อมูล1ถึง3ทีนี้เราจะเอา first n กลับมาตรงนี้นะฮะลักษณะข้อมูลที่เราอยากได้เมื่อสักครู่ก็คือ A บรรทัดแรกเป็น A นะครับก็คือบรรทัดที่1เอาแค่1ข้อมูลบรรทัดที่2เอา2ข้อมูลก็คือเป็น AG บรรทัดที่3เอา3ข้อมูลก็คือเป็น AGJ นะฮะลักษณะนี้มันคือการบอกว่าเอาแถว first n นะครับก็คือแถวอันดับที่เท่าไหร่ของใน list นะฮะ ผมไปที่ตัวนี้นะครับแล้วก็ผมครอบตัวนี้เป็น list first n first n ของ list A นะครับผมลองอย่างนี้ก่อนเพื่อให้ชัดเจนผมใส่เลข1ก่อนแล้วก็วงเล็บปิด enter first irst ถ้าระบุ1ก็คือหมายความว่านะฮะมันเอาอันดับที่1ถ้าเราระบุเป็น2หมายความว่า
มันจะเอาอันดับ2อันดับแรกก็คือ1และ2แบบนี้นะฮะแล้วถ้าเราระบุเป็น3มันก็จะเอาอันดับ1 2 3แบบนี้นะฮะดังนั้นตำแหน่งนี้ถ้าเราเปลี่ยนนะฮะเป็น refer ที่ list ซึ่งมีข้อมูลเป็น1 2 3อยู่กด enter ผลที่ได้นะครับบรรทัดแรกมันก็จะเป็น1บรรทัดที่2มันจะเป็น1กับ2แล้วก็บรรทัดที่3มันจะเป็น1 2 3ตอนนี้นะฮะเราได้ข้อมูลตามที่เราต้องการแล้วก็เราก็จะ combine มันนะครับก็คือใช้ text dot combine เปิดวงเล็บแล้วก็ปิดวงเล็บ enter เราได้ list มาแล้วนะแต่ว่ามันไม่มีตัวกั้นนะครับเราจะใส่ตัวกั้นเข้าไปก็คือเงื่อนไขที่อยู่ใน combine นะครับ combine เราจะกั้นด้วย slash enter ได้แล้วสเต็ปนี้ผมตั้งชื่อว่าเป็น B นะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้เราได้ก้อนนี้มาแล้ว1ก้อนแสดงว่านะฮะถ้าเราเอาก้อนนี้เข้ามาแทนค่าในเซลล์นี้นะฮะแล้ว expand ออกมาเราก็จะได้ค่าที่เราต้องการแล้วนะครับผมกลับมาที่เทเบิลนี้ก่อนแต่ว่าปัญหาก็คือการที่เราจะได้ก้อนนี้มาครับเราทำถึง2สเต็ปตรงนี้ดังนั้นเราจะต้องรวมกันให้กลายเป็นสเต็ปเดียวก่อนนะครับผม Copy ตัวนี้ออกมานะครับแล้วก็สร้างเป็นสเต็ปใหม่แปะรอไว้ก่อนจากนั้นผมไปที่สเต็ปก่อนหน้านะฮะก็คือการสร้างค่า list ตัวนี้ออกมาผม Copy ตัวนี้ทีนี้ที่ตรงนี้นะฮะลักษณะเดียวกันกับสูตร let ใน Excel 365นะครับผมคีย์เป็น let นะครับแล้วก็ตัวแปรแรกผมให้เป็น a เท่ากับตัวนี้แล้วก็คอมมาตัวแปรที่2ก็คือเป็น b เท่ากับแล้วก็ตัวแปรสุดท้ายก็คือ in ก็คือแสดงค่า b enter เพราะฉะนั้นถ้าเราทำแบบนี้มันก็จะจบอยู่ในสูตรเดียวในสเต็ปเดียวก็คือสเต็ปนี้นะครับผม Copy ตัวนี้นะครับ Ctrl C ผมไม่ Copy เท่ากับเอาเฉพาะก้อนนี้พอ Ctrl C แล้วก็ไปที่ Table ตัวนี้จากนั้นในสเต็ปนี้เราแทนค่าใส่ใน each ตรงนี้นะฮะผม Ctrl V แปะลงไปเพราะฉะนั้นก้อนนี้มันคือก้อนใน each นะครับแล้วก็ store ตรงนี้เราไม่เอานะฮะเรา refer ที่ column item กด enter เราได้ list มาแล้วข้างในนี้นะครับเป็น list ตามที่เราต้องการแล้วแต่มันติดอยู่นิดนึงติดตรงนี้นะครับตอนนี้ตรงนี้มันเป็นค่าคงที่แต่ว่าเราต้องให้มันเปลี่ยนแปลงไปตามจำนวนที่แต่ละสโตร์มีนะครับอย่างสโตร์แรกมันก็ต้องเป็น3ข้อมูลสโตร์ที่2ตัวเลขตัวนี้ต้องเป็น2สโตร์ที่3นะมันมีน่าจะ4ข้อมูลเดี๋ยวนะสโตร์ที่3มี4ข้อมูลก็คือก้อนนี้เพราะฉะนั้นสโตร์ที่3ค่าต้องเป็น4เพราะฉะนั้นมาเปลี่ยนตัวเลขตัวนี้กันนะฮะวิธีทำนะครับเราครอบไปแล้วก็ใส่เป็น list dot count แล้วก็ underscore list dot count underscore ไหมไม่ใช่สิ list dot count ต้องเป็น item เพราะว่าเรา count ตัว item ไว้
item แล้วก็ enter ตอนนี้นะครับ store A มี3ข้อมูลstore 2 store 1มี3ข้อมูล store 2มี2ข้อมูลแล้วก็ store สุดท้ายมี4ข้อมูลจากนั้น expand ได้เลย expand to new row จบแล้วครับได้คำตอบตามต้องการและแบ่งตาม store